สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวปืนนะครับตัว Sig Sauer นะครับ P365 นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับ Glock 26นะครับเผื่อคนไหนที่กำลังจะมีโครงการจะซื้อนะครับจะได้เป็นตัวตัดสินใจนะครับเดี๋ยวเอาลูกหัวรูมาให้ต้องไว้ดีกว่า11 นัดตอนนี้ปืนเคลียร์หมดแล้วนะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับโอเคเคลียร์มาแล้วนะครับก็ด้วยขนาดนะครับค่อนข้างเล็กกว่าก๊อก26นะครับเมื่อเราเอามาเทียบกันนะครับนี่นะครับส่วนขนาดด้านข้างนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าต่างกันขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับรีเซ็ตน้ำหนักตอนนี้ก๊อก26นะครับ เดิมๆนะครับมีแค่0ในไซส์แต่งนะครับน้ำหนักอยู่ที่568 กรัมนะครับก็5ขีดครึ่งกว่าๆนะครับส่วน Sig Sauer นะครับ P365 นะครับหนักแค่467 กรัมหรือ4ขีดกว่าๆนะครับทีนี้ถ้าเราเอาแมกกาซีนใส่ไปด้วยนะครับก๊อก26จะอยู่ที่623 กรัมหรือว่า6ขีดกว่าๆนะครับส่วนซิกนะครับ539 กรัมนะครับก็แปลว่าซิกค่อนข้างเบากว่านะครับทีนี้จะมาดูเทียบกับขนาดมือนะครับนี่นะครับเทียบกับขนาดมือนะครับอันนี้ก๊อก26นะครับจะเห็นว่าก๊อกค่อนข้างจะใหญ่กว่าอูมกว่านะครับด้ามใหญ่กว่ามันจับกระชับกว่านะครับส่วนตัวนี้มันสามารถกำได้แน่นอนกว่านะครับเดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูอีกครั้งนะครับชัดๆตัวเล็กไว้ข้างหลังนี่นะครับเมื่อเอาด้ามวางเท่ากันนะครับดูนะครับด้ามก๊อกใหญ่กว่าหนากว่าเยอะเลยนะครับเอาละครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับเผื่อเป็นตัวเลือกที่เพื่อนๆอยากจะรู้ว่าอันไหนน่าซื้อกว่ากันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลองรีวิวเรื่องการยิงให้อีกทีนะครับ